การออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยทำให้คลื่นสมองคุณเปลี่ยนและทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นและทำให้สามารถคุณเติบโตแข็งแรงมีความสุขนะคะ